คนตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศโมร็อกโกแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมาลาเกสก็เดี๋ยวจะย้อนกลับไปจนถึงวินาทีแรกที่มาถึงก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดกันต่อนี่เราถึงแล้วน้องลามีหมวกกันน็อกด้วยไหมสวยขายของแบบนี้เลยนะจ๊ะข้างทางที่เราได้เดินทางถึงประเทศโมร็อกโกอย่างแท้ทรูแล้ว ถนนแคบมากเป็นการจราจรที่แบบว่าแออัดยัดเยียดมากเดี๋ยวพวกคุณแบบเดินเลยแบบไม่ไหวแล้วเป็นไรโยมปวดขี้นิดเดียวขี้หลุดรถก็แบบเขย่าที่เรากำลังเดินทางไปโรงแรมกันค่ะถึงแล้วเหรอพากูเข้าห้องปวดขี้หนักมากนิดเดียวขี้สุดรอเขามาต้อนรับก่อนนะนี่ไงมาแล้วนี่เขาจะต้อนรับเราด้วยมินทีและเบเกอรี่เขาคงแบบถ่ายอะไรกันหรอน้องเต่าเดินมาทักทายด้วยหลบสิน้องเต่าหยิบแล้วก็กินซะมันเป็นเหมือนถั่วถั่วมันมากก็กินได้แต่เหมือนขนมแบบไหว้อะไม่กินแบบไปได้ไหม หนูจะใส่กลิ่นกุหลาบเข้าไปที่เขาชอบกินถั่วอาบังขายถั่วว่ะอาจจะเป็นที่มาของคำว่าอบังขายถั่วเร็วๆครับไม่ไหวแล้ว แอมเลยเปลี่ยนห้องเราชื่อว่าอับดุลอับดุลนี่บรรยากาศห้องสวยไหมประเทศโมร็อกโกก็คือถ้าพูดถึงทวีปนะมันจะอยู่เหนือของแอฟริกาขึ้นมาและภูมิศาสตร์ของโมร็อกโกเนี่ยก็คือจะมี3ลักษณะในการด้านเหนือขึ้นไปก็คือจะเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกตรงกลางประเทศก็คือจะตัดผ่านด้วยเทือกเขาแอตลาสและทางขวาออกมาเนี่ยก็จะเป็นทะเลทรายซาฮาราที่เราจะขี่อูฐไปกันค่ะทริปนี้จุดประสงค์หลักๆของเราเนี่ยนะคะพูดเลยว่ามันเริ่มจากการแค่ขี่อูฐเพื่อที่จะไปเที่ยวที่ทะเลทรายซาฮาราแค่นั้นจริงๆแต่ว่าในแต่ละวันก่อนที่จะไปถึงวันนั้นเนี่ยหรือว่าหลังจากวันนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างก็เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะเอากล้องกูแล้วแต่กล้องกูทำไมวะก็เหมือนไอโฟนมึงต้องกดพูดให้มันเพราะๆหน่อยนี่มันออกอากาศนะตูนหน่อยตรงไหนนะคะ ถ่ายตัวเองอยู่อ่ะขอโทษทีวันนี้คุณพจมานเข้ามาเต็มเข้ามากับชุดสีขาวมีโบตรงพุงถักเปียและใส่ต้มหูงงไหนส่วนของมึงนะกูว่า ย่อมกดปิดพูดมันเพราะๆค่ะ เราจริงเลยเหรอ ใช่ต้องพูดอย่างนั้น แล้วมึงเหยียบโต๊ะเขา บอกให้พูดเพราะๆค่ะโอ๊ยเราออกกล้องนะคะให้มันไม่สั่นอ่ะมันไม่ซ่า สวัสดีคุณแอม อ๋อน้องอัดวิดีโออยู่เหรอคะ อย่ามาสตอเบอร์รี่ ไปค่ะเราจะไปที่สถานที่สำคัญก่อนแล้วเราก็ค่อยไปจบกันที่คาเฟ่ดังๆนะจ๊ะไปค่ะ Hallo, China, Japan, konnichiwa, arigato. ผิดหมด
จะต่อให้เราใช้ Google Map เราก็จะลงอยู่ดีต่อให้เราใช้แผนที่เราก็จะลงอยู่ดี เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะจ้างคนโลคอลให้พาเดิน แต่ว่าคนโลคอลจะคิดเรานาทีละ1 ยูโรค่ะ เราเลยเดินเองดีกว่า ซื้อเน็ตกันก่อนนะ จะได้เปิด Google Map เพื่อให้หลงกว่าเดิม2 กิก 20 เดอร์แฮม3 กิกก็ 30 เดอร์แฮมเข้าข่าวมา นี่ค่ะ ถึงซุกแล้ว ตรงนี้จะเป็นยวงสุกทั้งยวง จะกินแบบ สบู่พื้นบ้านสมุนไพรของเขา ต้องรีบเดินค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาขายของ Run. นี่ไงกีบกุหลาบแห้งก็คือเป็นสินค้าท้องถิ่นของที่นี่โอ้โอ้แมวโมล็อกแมวโมล็อกมาเป็นหม้อดินเลยอ่ะ นั่นคือหนังอยากกินหนัง เปื่อยมาก มันอยากคือมันแบบสีเลยร้านนี้ผ่าน ร้านนี้ผ่าน ร้านนี้ผ่าน เมื่อกี้เราเจอเหตุการณ์ก็คือขำมาก เดินผ่านร้าน เดินผ่านร้านแล้วเขาก็ทักว่า Korea โคเรียนไหม no เจแปนไหม no Chinese ไหม no จะไม่มีใครทักเลยว่าเป็นคนไทย ถ้าทักว่าเป็นคนไทยเราจะรีบหันทันที China number one หนีห่าว แสดงว่าไชน่านี่ไชนีสมาประเทศนี้เยอะมาก อาริกาโตะด้วย อันเนี้ย How much for orange juice This. Bismillah khoya, gade ka side. ไม่เอาละโอรีออน Only orange juice this one yeah can you have to take a go ที่หน้าคุณเอง รสชาติเป็นยังไง รีวิวหน่อย เหมือนน้ำส้มมาชันสดๆแล้วเปรี้ยว ทำไมมันหยดใส่มือเนี่ย เท่าไหร่นะ5 เดือนแฮม20 บาท เราก็ยอมทุ่มเท เพื่อวิวนี้นะคะ ยอมตากแดด เพื่อที่จะรอถ่ายรูปตรงมุมนี้นะคะ ความพยายามตากแดดของเรา ความพยายามตากแดดของพวกเราพระอาทิตย์ตกดินตอน20:40นะตอนนี้ทำไม กี่โมงแล้ว ๆคุมยังไม่ ยังไม่ทุ่มนึงเลย ใต้ตานี่เลอะเป็นแพนด้าไปหมดแล้ว แต่ว่านี่คือมุมที่แบบ ถ้าถ่ายกดลงมาจะสวยมากเพราะมันจะเห็นมุมมือด้านหลังค่ะเราจะบอกเลยนะมุมนี้คือมุมมหาชน ก็คือจะถ่ายตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็จะเห็นมัสยิดด้านหลัง แล้วก็ แสงให้พวก อันนี้มุมนี้ก็สวยเช่นกัน เนี่ยใครมาร้านโนมัดนะ มาเลยนั่ง2 โต๊ะนี้ด้านบนสุด private and luxury สุดๆ ไปเลย private and luxury สุดๆ ไปเลย วันนี้เราจะข้ามเทือกเขาแอตลาสไปที่ทะเลทรายซาฮารากันเหมือนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะมันจะอยู่เพราะว่าเทือกเขาแอตลาสจะอยู่ระหว่างมาลาเกสกับทะเลทรายซาฮาราเหมือนอยู่ตรงแบบจุดตรงกลางเพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่ซาฮารานะคะ กางเกงสีเหลือง E 33ใส่พริ้วเหมาะกับโมร็อกโกมากๆเลยนะคะผ้าพริ้วมี1 ตัวนะคะ ใกล้หมดสต็อกแล้วเหลือตัวสุดท้ายไซส์ S นะคะ ตอนนี้เหลือแค่ไซส์ S ผ้าโพกหัว E 52กางเกงพริ้วลายดอกผ้าคอตตอนขอย้ำนะคะ E 31มีไซส์ S M L ค่ะ สินค้าเพิ่งมาเลยนะคะ สินค้าเหลือน้อยเราด้วยรีบจับจองกันได้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับเสื้อนะคะสั่งมาออนไลน์เรแบนรุ่นใหม่ 127 ปอนด์ใส่แล้ว200 ปอนด์ไม่ใส่เจ็บสัตว์ระวังแม่นหลุด กลัวแล้ว มีคนกลัว อีนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่กาสบาก็คือเป็นป้อมปราการหรือว่าที่อยู่อาศัยเขาเรียกว่ามันเป็นเฮ้ยมาที่ก่อนพูดไม่จบก็คือมันเป็นคาสเซิลหรือว่าพาเลสเพื่อที่จะเป็นแบบป้องกันศัตรูอะไรเงี้ย
กำลังต่อรองกับไกด์ทัวร์อยู่ ว่าเราไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้จริงๆ มันร้อนมากๆคือลมก็ไม่ช่วยอะไรเด้อไม่ไหวแล้ว ทุกคนร้อนมาก เราไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้จริงๆคือลมก็ไม่ช่วยอะไร ไม่เป็นไฟแล้วร้อนในกาเดียเตอร์เคยมาถ่ายทำที่นี่เกมออฟโทนด้วย นี่ค่ะ เรามาที่ร้านอาหารข้างๆแอดเบนฮัตดูเรียบร้อย วิวดี บรรยากาศงาม Chicken and meat and vegetable. มีน้ำจิ้มไหม ขาดน้ำจิ้มมันน่าจะมีน้ำจิ้มนะ ไม่อร่อย อันนี้เนื้อนุ่ม แต่อร่อยดี ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ทรอดากอชนะคะ เป็นโปรกทานที่มีชื่อเสียงมากของโมร็อกโก มันจะมีชั้นหินเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเขาข้างหลังเนี่ยที่มันแบบสูงที่สุดในโมร็อกโกแล้วขึ้นไปเป็นรูปสามเหลี่ยม เดินกันต่อไป เดินไปไกล Water. But I mean the other irrigation it's still in the front of us. Africa. แอฟริกา นอร์ทแอฟริกา Hashim. Hashim. นี่คือน้ำใต้ No ออก water. มาแล้ว Wow. โอ้ยน้ำกลางทะเลทราย ๆแอมเหยียบพี่ เกือบไปแล้ว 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 ทำพิธีอะไรกันอยู่ ทำไมเขาถึงได้มาถ่ายกลางทะเลอ่ะ Say hi แอฟริกา ตอนนี้นะคะเขากำลังทำผม แน่นไปไหมอ่ะ แน่นไปไหมอ่ะ ใช่เขาพัดแน่นน่ารักอ่ะ Wow. เตรียมตัวไปขึ้นอูฐกันแล้ว ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทันกันกลางแดดแบบ 43 องศานะคะ 40 ไล่มาจากเมื่อวาน 38 41 42 43 แล้วตอนนี้ 44 เย้ เรากำลังไปหาอูฐของเราแล้ว น้องอูฐโอ้โห แดดร้อนมากเวอร์ ขึ้นเลยจ้า Hold on to this one. ขึ้นแล้วครับ Africa. เราขอตั้งชื่อตอนนี้ว่า 3 อ ขี่ออูฐไปทะเลทรายซาฮารานะคะ ก็คือแอม ไอ และโอ เป็นการขี่อูฐครั้งแรกนะคะ
เราจะเดินทางไปที่แคมป์ของเราเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ1 ชั่วโมงนะคะก็คือจะขี่อูฐหลังไหม้กันอยู่อย่างเงี้ยแหละประมาณ1 ชั่วโมงเต็มตอนนี้อุณหภูมิทุกคนคงจะเดาว่ากี่องศาใช่ไหมตอนเนี้ย44 องศาทั่วนะจ๊ะทุกคนถ้าซักผ้าก็แห้งเลย ตอนนี้ถ้าต้มไข่ก็สุกเลยนะจ๊ะน้องอูดเดินกระแทกมากเลยระหว่างนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับทะเลทรายซาฮาราจริงๆแล้วว่าซาฮาราเนี่ยมันเคยเป็นพื้นที่สีเขียวมาก่อนแต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่านักวิจัยวิเคราะห์ว่าพอแกนโลกหมุนเอียงใช่ไหมพอแกนโลกเอียงเสร็จปุ๊บฝนที่เคยตกก็เริ่มตกน้อยลงดินพอทีนี้ฝนไม่ตกดินก็ไม่อุ้มน้ำต้นไม้ก็ตายก็เลยกลายเป็นแบบที่แห้งแล้งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอแบบน้ำกลางทะเลทรายเนี่ยเขาเรียกว่าโอเอซิสก็คืออาจจะเป็นแบบแหล่งน้ำโบราณจากแบบเมื่อ4,000 ปีก่อนแล้วมั้งอะไรเงี้ยเนื้อที่ของทะเลทรายอันนี้ใหญ่นี้นะคะซาฮาราเนื้อที่เทียบเท่า USA เลยประเทศจีน1 ประเทศเลยนะว้าวตอนเนี้ยตัวจะไหม้แล้วนะทักทายหน่อยสิสวัสดีน้องอูดตอนนี้เจ้าหญิงอลิซเจ้าหญิงเคทและเจ้าชายอลันพวกเรากำลังเดินทางกับแฮร์รี่ซอสค่ะโดยอูฐเราจะข้ามทะเลทรายและไปต่อกันที่โนค่ะเราจะข้ามทะเลทรายไปสู่ภูเขาหิมะที่แฮร์รี่ซอสค่ะเรามาถึงกันแล้วน้องอูฐน่ารักมากพาเรามาเดินทางมา1 ชั่วโมงกว่าเขียวเอื้องเราจะพักกันที่แคมป์ลักชัวรี่ก่อนนะคะเจ้าหญิงเคทเจ้าชายอลันและเจ้าหญิงอลิซนี่ค่ะเป็นการต้อนรับพวกเราทั้ง3จากราชวงศ์แฮร์รี่ซอสทีค่ะมินที นี่เขาต้อนรับพวกเราจากแฮร์รี่ซอส private and luxury สุดๆไปเลยเป็นไงคะเจ้าหญิงอลิซเมนูสตาร์เตอร์สวัสดีค่ะเจ้าหญิงอลิซอยากลดความอ้วนอยู่พอดีมันคือไก่และเครื่องเคียงเป็นนี้อะไรอันนี้ก็น่ากินคนกินน่าจะชอบฟุตสลัดราดด้วยโยเกิร์ตนี่คือภาพดาวที่เราถ่ายได้บนท้องฟ้าเป็นไงล่ะสวยเวอร์มีเห็นทางช้างเผือกด้วย เห็นได้แค่อะไรนะประเทศที่อยู่เลยเส้นสูงสุดนั้นนิดนึงแล้วก็เป็นประเทศที่เห็นดาวชัดแหละถ้าจำไม่ผิดนะให้ดูอีกเดี๋ยวได้ให้ดูห้องในห้องอีกรอบหนึ่งดีกว่าบรรยากาศในแคมป์ที่แบบว่าดีว้าวดีมากห้องน้ำก็ดีเนี่ยมีฝักบัวแล้วก็มีห้องหนีเป็นปกติเลยสวยมีผ้ากันด้วย
เป็นแบบแคมป์แบบว่า private นะคะ อันนี้คือแบบรอบกองไฟตอนเช้า เมื่อวานนี้เรานั่งกันตรงนี้ ได้เวลาที่เหล่าฮาริซอนเราจะกลับบ้านแล้ว ได้เวลาเดินพรมแดงกลับบ้านแล้วค่ะ คุณไม่ได้ไปต่อแล้ว ไปค่ะลาจากทริปนี้ไปด้วยการเดินพรมแดงกลับบ้านของเรา ยังไงก็ลองมากันสักครั้งในชีวิตนะจ๊ะ รถมาเร็ว ไปวิ่งหันหลังแล้ววิ่งต่อ ไปให้สุด พี่อมเป่าให้หน่อยดิ ถ่ายแล้วไป วิ่งไปอีก ติดป้าย วิ่งไปอีก